สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการธรรมะในโลกทำงานพื้นที่เล็กๆที่เราจะมานั่งคุยกันอย่างเป็นกันเองโดยหยิบยกเรื่องราวในชีวิตมาส่องด้วยแสงของธรรมะครับค่ะเราสองคนอยู่กับคุณเหมือนเดิมวันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวของหัวหน้าทีมคอนเทนต์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเบียร์กับช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตการทำงานของเธอซึ่งจะกลายมาเป็นบทเรียนเรื่องปัญญาบารมีที่ลึกซึ้งมากใช่ครับเรื่องนี้ชื่อว่าเขตแดนแห่งปัญญาฟังแล้วอาจไม่ใช่ธรรมะแบบขึ้นธรรมาสนะครับแต่เราจะพาไปดูว่าในยุคที่ AI กำลังเปลี่ยนโลกปัญญาจริงๆมันแสดงตัวออกมายังไงบ้างค่ะเริ่มต้นที่เบียร์หัวหน้าทีมคอนเทนต์ของบริษัทสื่อออนไลน์แห่งหนึ่งเธอทำงานในโลกที่มีการแข่งขันที่สูงมากแล้ววันหนึ่งผู้บริหารใหม่ประกาศว่าภายใน3 เดือนจะให้ AI ทำคอนเทนต์ถึง 80% อ้าวทีมที่เคยเขียนเองด้วยมือก็ตกใจสิครับโดนคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้าเต็มๆแต่เบียร์ก็พยายามเปิดใจนะครับทดลองใช้ AI ต่างๆทั้ง ChatGPT ทั้ง Midjourney แต่ก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่าคุณค่าของมนุษย์อะยังเหลืออะไรอยู่บ้างและยิ่งเครียดเข้าไปอีกเมื่อมีข่าวลือว่าจะลดคนที่ปรับตัวไม่ทันบางคนก็ใช้ AI แบบก๊อปทั้งดุนไม่เช็คแต่ออกมาดูดีจนผู้บริหารชมเฉยเลยค่ะแล้ววันหนึ่งเบียร์ก็เห็นชื่อทีมตัวเองอยู่ในกลุ่มของผู้มีประสิทธิภาพการทำงานที่ต่ำสุดและอาจต้องโอนงานให้ทีม A มันเหมือนคำสั่งประหารโดยไม่ทันได้อธิบายอะไรเลยเธอเครียดมากค่ะคิดจะลาออกด้วยแต่แล้วเธอถามตัวเองว่าถ้านี่คือบททดสอบของชีวิตเธอจะต้องใช้ปัญญามากกว่าอารมณ์ โอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ เพราะการที่ใครสักคนจะหยุดคิดแบบนี้ได้ ต้องมีสติมากจริงใช่ค่ะ อย่างในพุทธศาสนามีคำกล่าวที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการคือ การใคร่ครวญด้วยตนเองอย่างแยบคาย ท่านว่าโยนิโสมนสิการาภิกขเว สัตตาปัญญายะ ปะริปูรันติ คือสัตว์ทั้งหลายย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยปัญญา เพราะใคร่ครวญโดยแยบคาย ๆ ใช่แล้วครับ จากตรงนั้นเบียร์ก็เริ่มศึกษาลึกเลยนะครับ ทั้งเรื่องจริยธรรมของ AI การตรวจสอบข้อเท็จจริง รวมถึงเทคนิคเขียนพร้อมแบบไม่ทำให้เกิดข้อมูลเทียม เธอไม่ใช่แค่ใช้ AI ให้เป็น แต่ใส่ปัญญาลงไปในกระบวนการทั้งหมดด้วย เช่น เช็คข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนเผยแพร่ สร้างเช็คลิสต์ให้ทีมตรวจบทความ ฝึกวิเคราะห์แยกแยะเลยครับ ระหว่างข้อมูลจริงกับข้อมูลสมจริงแต่ผิด ค่ะ แล้วที่น่าประทับใจคือ เธอไม่เลือกตั้งกำแพงกับทีม A ค่ะ แต่เชิญหัวหน้าฝ่ายนั้นมาร่วมเวิร์กช็อปด้วย ชื่อเวิร์กช็อปคน เครื่อง เขียน เพื่อทดลองทำบทความแบบใหม่ร่วมกัน ครับแล้วผลก็คือใน 6 สัปดาห์ต่อมา เว็บของบริษัทก็มีบทความที่ทั้งเร็วจาก AI และลึกจากมนุษย์ แล้วชื่อของเบียร์ก็กลับขึ้นไปอยู่ในรายงานว่า เป็นหน่วยงานต้นแบบ ค่ะ จากจุดที่เหมือนจะถูกผลักออกนอกวงจร เธอกลับกลายเป็นคนที่พาทุกคนอยู่กับ AI อย่างมีปัญญาค่ะ ใช่แล้วครับ แล้วเรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงอีกพุทธภาษิตว่า ปัญญานรานังรัตนัมปัญญาเป็นรัตนะของมนุษย์ ค่ะ เพราะปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่การรู้เยอะ แต่คือการรู้ลึกรู้จริง แล้วใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาค่ะ ก่อนเราจะจากกันวันนี้อยากชวนคุณผู้ฟังกลับมาทบทวนว่า ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็ว เราอาจไม่มีคำตอบที่แน่นอน แต่เราสามารถมีใจที่ไม่หวั่นไหว และใช้ปัญญาเพื่อมองให้ลึกกว่าผิวน้ปัญญาบารมีไม่ใช่ของไกลตัวนะคะ มันคือการใส่ความเข้าใจลงไปในสิ่งที่เรากำลังทำทุกวันอย่างไม่ประมาท ำขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในรายการธรรมะในโลกทำงานวันนี้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าบทสนทนานี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ทำงานได้ฟังกัน หรือย้อนกลับมาฟังใหม่ได้ทุกเมื่อ เราเชื่อว่าความนิ่งและความเข้าใจเป็นพลังที่คุณพกพาไปได้ทุกวัน สวัสดีครับ